พิธีตรงหน้าพยัญชนะยกอกมือลงต่อไปประธาน 904 วปร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนภาคส่วนต่างๆ ประชาชนจิตอาสาพระราชทาน และพี่น้องจิตอาสาพัฒนาภูมิทัศน์บิ๊กคลีนนิ่งเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนต่อข้าราชการกรมราชทัณฑ์และเหล่าผู้ต้องราชทัณฑ์ทั่วประเทศภายใต้ชื่อโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์โดยพระองค์ทรงรับเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาและสมเด็จพระเจ้าเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงรับเป็นองค์ประธานดำเนินการโดยมุ่งหวังให้เหล่าผู้ต้องราชทัณฑ์ได้มีสุขภาพอนามัยที่สมสังคมเพื่อกลับมาเป็นพลเมืองดีเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคตเมื่อหลังพ้นโทษแล้วจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ดำเนินกิจกรรมความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องราชทัณฑ์ในชุมชนเรือนจำขึ้นกิจกรรมในวันนี้ได้เชิญชวนให้จิตพัฒนาจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร ประชาชนและภาคส่วนต่างๆได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมดูแลทำความสะอาดและพัฒนาภูมิทัศน์โดยรอบเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำกล่าวคำปฏิญาณและนำทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาภูมิทัศน์บิ๊กคลีนนิ่งเดย์เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขอกราบเรียนเชิญค่ะกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกันศาสนาและพระมหากษัตริย์เราจะทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เราจะทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มือค้างไว้ครับช่างภาพบันทึกภาพช่างภาพบันทึกภาพไว้นิดนึงรุ่งเรืองต่อไปครับขอบคุณครับจิตอาสาเราภาคภูมิใจท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านรองสารวัตรเรืองและท่านประธานในพิธีก็จะอยู่นะครับให้กำลังว่าทางส่วนหนึ่งนะครับมันมีความสำคัญเช่นวัฒนธรรมร่วมของทหารม้าหรือวัฒนธรรมเคลื่อนที่เกิดไปด้วยกระบวนการบทที่36หนึ่งขอบคุณครับเป็นเรื่องเชิญเลยครับของโครงการราชทัณฑ์ปันสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสุขภาพคัดกรองโรคในกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุนะครับแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ท่านมาร่วมกิจกรรมราชทัณฑ์ปันสุขสูงแปลว่าหัวใจเราบีบแรงอยู่นะคะมีความเสี่ยงต่อโรคอัมพาตแล้วก็โรคหัวใจนะคะจะรู้ได้ยังไงได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ถ้าหัวใจบอกว่าบีบไว้ตอนนี้อายุ60ก็ยังบีบ160ไว้อยู่แต่เส้นเลือดที่สมองเส้นเลือดบอกว่าทนแรงบีบไม่ไหวทำไมบีบมาแรงจัง
นะคะเหมือนกันถ้าในเลือดเรามีปริมาณน้ำตาลมาก เป็นเบาหวานเลือดในตัวเราก็จะหนืดเหมือนกันนะคะงั้นหัวใจบีบเลือดกับบีบน้ำเปล่ากับบีบยูบอยอันไหนบีบง่ายกว่ากัน พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสามุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธาเหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมาเป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจมุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดีปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใสช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดนพร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจพร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสามุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธาเหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมาเป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ